นี่เป็นการพัฒนาโปรเจกต์ขวัญลายยุงที่เดิมใช้ยากันยุงตำใส่ดินประสิวอัดใส่กระป๋องที่มันดูเหมือนอันตรายและทิ้งขยะตกค้างในธรรมชาติมาเป็นการใช้ตะไคร้หอมที่เป็นสมุนไพรธรรมชาติที่ใช้ไล่ยุงมาหลายพันปีนำมาลาบให้ละเอียดผสมกับปุ๋ยโพแทสเซียมไนเตรต 13 046 ที่หาซื้อได้ง่ายกว่าดินประสิวแล้วทำให้แห้งด้วยการอบลมร้อนเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกไม่มีแดดปฏิกิริยาของมันคือเมื่อตะไคร้หอมติดไฟก็จะทำให้โพแทสเซียมไนเตรตร้อนจนกลายเป็นออกซิเจนออกมาให้ตะไคร้หอมติดไฟได้ดีมากยิ่งขึ้นเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่วนไปเรื่อยๆจนหมดเพื่อรักษาธรรมชาติเราก็จะใช้กระดาษ A4 ม้วนด้วยท่อ PVC 3/8 นิ้วติดกาวที่ขอบแล้วพับปิดท้ายนำตะไคร้หอมไนเตรตที่แห้งแล้วมาอัดเข้าทีละประมาณ1 เซนถ้าใส่เยอะกว่านี้มันจะพับหักกลางนะครับระบบจุดชนวนก็จะใช้ไม้ขีดไฟตราพริกเทระยะขีดน้อยก็ยังติดตัดก้านไม้ขีด6 อันแล้วเอามาติดรวมกันตัดแถบฟอสฟอรัสข้างกล่องไม้ขีดมาติดกับเทปใยแก้วที่เหนียวดึงไม่ขาดใส่ก้านไม้ขีดเป็นปมในการจับดึงนำแถบฟอสฟอรัสมาประกบกับก้านไม้ขีดเอากระดาษรองด้านหลังแถบแล้วพันด้วยเทปกาวเพื่อจะได้ดึงหลุดออกมาได้นำชุดชนวนเข้าประกบกับแท่งตะไคร้ไนเตรตโดยเอาแถบดึงลงข้างในแล้วติดกาวเทียนพับขอบลงติดเทปกาวระวังอย่าให้กาวโดนแถบดึงนะครับเดี๋ยวจะดึงไม่ออกแล้วพันด้วยพลาสติกแรปอาหารเพื่อป้องกันความชื้นแท่งควันไล่ยุงนี้สามารถจุดได้นาน3 นาทีกลิ่นของมันคือตะไคร้จุดไฟผสมกับปุ๋ยนิดหน่อยสามารถจุดไล่ยุงตัวเล็กได้ดีแต่ยุงตัวใหญ่ๆมันต้องทนควันกัดเราได้อยู่บ้างฝากไว้ก่อนเดี๋ยวมึงต้องเจอของแรงกว่านี้ส่วนเรื่องไฟไหม้ป่าไม่ต้องกลัวนะครับฤดูฝนจุดยังไงก็ไม่ติดแต่ถ้าฤดูอื่นป่าแห้งๆระวังด้วย HJ สารพัดสร้างนวัตกรรมแบบบ้าน